วันนี้เรามีเรื่องที่ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟเลยแหละครับลองจินตนาการตามผมนะครับถ้าผมบอกคุณว่าในสสารที่เราจับต้องกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณสมบัติทางเคมีหรือไฟฟ้าอย่างที่เราเรียนกันมาแต่มันมีเรขาคณิตหรือรูปทรงบางอย่างที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ภายในและที่สำคัญเจ้าเรขาคณิตที่ซ่อนอยู่นี่มันมีอำนาจในการบิดเบนการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนได้ราวกับว่ามันเป็นแรงโน้มถ่วงที่บิดเบนแสงในอวกาศเลยทีเดียวครับเรื่องนี้ไม่ใช่พล็อตหนังนะครับแต่มันคือการค้นพบล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Science และถูกนำเสนอผ่าน Science Daily เมื่อต้นปี 2026 นี้เองภายใต้พาดหัวข่าวที่สะเทือนวงการฟิสิกส์ว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรขาคณิตซ่อนเร้นที่บิดอิเล็กตรอนเหมือนแรงโน้มถ่วงวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าสิ่งนี้คืออะไรทำไมเราถึงต้องใช้เวลาถึง 20 ปีกว่าจะพิสูจน์มันได้และมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกเทคโนโลยีไปได้อย่างไรเริ่มต้นที่แก่นของเรื่องกันก่อนครับคำว่าบิดเบนอิเล็กตรอนเหมือนแรงโน้มถ่วงเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะชวนให้สับสนว่าเอ๊ะหรือว่าในวัสดุเล็กๆมันมีแรงโน้มถ่วงจิ๋วๆซ่อนอยู่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แรงโน้มถ่วงจริงๆแต่มันเป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดคุณผู้ฟังคงคุ้นเคยกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ใช่ไหมครับไอน์สไตน์บอกเราว่ามวลขนาดใหญ่อย่างเช่นดวงอาทิตย์หรือหลุมดำจะทำให้การอวกาศหรือสเปซไทม์รอบๆตัวมันเกิดการโค้งงอและเมื่อแสงเดินทางผ่านบริเวณนั้นแสงก็จะวิ่งไปตามเส้นทางที่โค้งงอนั้นทำให้ดูเหมือนว่าแสงถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดทีนี้ตัดภาพกลับมาที่โลกของควอนตัมในระดับที่เล็กมากๆภายในวัสดุครับทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเจนีวาร่วมกับมหาวิทยาลัยซาเลโนและสถาบัน CNR Spin ในอิตาลีพวกเขาค้นพบว่าในวัสดุควอนตัมบางชนิดมันมีโครงสร้างภายในที่ทำตัวคล้ายกันนั้นเลยครับเมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านวัสดุพวกนี้มันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงหรือถูกควบคุมโดยแรงไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวแต่มันถูกบังคับให้วิ่งไปตามความโค้งของโครงสร้างควอนตัมภายในวัสดุเหมือนกับที่แสงวิ่งไปตามความโค้งของการอวกาศเปียบเลยครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือโครงสร้างที่มองไม่เห็นที่ทำหน้าที่บิดเบนอิเล็กตรอนนี้มันมีชื่อเรียกทางเทคนิคด้วยนะครับเขาเรียกมันว่าควอนตัมเมทริกเจ้าควอนตัมเมทริกนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งถูกคิดขึ้นมานะครับศาสตราจารย์แอนเดรียคาวิเกลียจากภาควิชาฟิสิกส์สสารควอนตัมของมหาวิทยาลัยเจนีวาซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัยหลักอธิบายไว้ว่าแนวคิดเรื่องควอนตัมเมทริกนี้มีมาประมาณ20 ปีแล้วครับตลอด20 ปีที่ผ่านมามันเป็นเหมือนสมการที่สวยงามบนกระดาษเป็นเพียงโครงสร้างทางทฤษฎีที่นักฟิสิกส์คำนวณออกมาได้ว่ามันน่าจะมีอยู่จริงนะมันน่าจะส่งผลต่อคุณสมบัติของสสารนะแต่ไม่มีใครเลยที่สามารถพิสูจน์หรือวัดมันได้จริงๆในการทดลองคุณลองนึกภาพดูสิครับมันเหมือนกับเรารู้ว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งตามลายแท่งเก่าแก่แต่ไม่มีใครมีแว่นตาพิเศษที่จะมองเห็นสมบัตินั้นได้จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ทีมวิจัยชุดนี้สามารถถอดรหัสและสร้างเครื่องมือที่มองเห็นมันได้สำเร็จแล้วพวกเขาทำได้อย่างไรอะไรคือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขามองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่มาตลอด2 ทศวรรษได้คำตอบอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่พวกเขาเลือกใช้ครับทีมวิจัยไม่ได้เลือกวัสดุธรรมดาทั่วไปแต่พวกเขาทำการทดลองบนรอยต่อระหว่างวัสดุออกไซด์2 ชนิดวัสดุ2 ชนิดนั้นคือสตรอนเทียมไทเทเนตและแลนทานัมแอลูมิเนตครับทำไมต้องเป็น2 ตัวนี้เพราะบริเวณรอยต่อหรืออินเทอร์เฟซระหว่างวัสดุ2 ชนิดนี้เป็นที่รู้กันดีในวงการฟิสิกส์ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังมากในการศึกษาพฤติกรรมทางควอนตัมครับมันเป็นพื้นที่ที่อิเล็กตรอนมักจะแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดออกมาวิธีการที่พวกเขาใช้ในการจับผิดเจ้าควอนตัมเมทริกนี้ก็ฉลาดล้ำลึกมากครับนำทีมโดยคุณเจียโคโมซาล่าซึ่งเป็นผู้นำการวิจัยในครั้งนี้พวกเขาไม่ได้พยายามจะส่องกล้องมองหาโครงสร้างนี้โดยตรงแต่พวกเขาใช้วิธีสังเกตร่องรอยของมันครับลองจินตนาการตามนะครับปกติแล้วถ้าเรายิงอิเล็กตรอนเข้าไปในสนามแม่เหล็กอิเล็กตรอนควรจะถูกแรงแม่เหล็กบังคับให้วิ่งเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับนี่คือฟิสิกส์พื้นฐานเลยแต่สิ่งที่ทีมวิจัยพบคือเมื่อพวกเขาเร่งความเร็วอิเล็กตรอนและหมุนมันด้วยสนามแม่เหล็กในวัสดุคู่นี้
เส้นทางของอิเล็กตรอนกลับบิดเบี้ยวไปครับมันไม่ใช่วงกลมที่สมบูรณ์ความบิดเบี้ยวของวิถีโคจรอิเล็กตรอนนี่แหละครับคือหลักฐานเชิงประจักษ์ชิ้นแรกที่ยืนยันว่ามีโครงสร้างทางเรขาคณิตบางอย่างซึ่งก็คือควอนตัมเมทริกซ่อนอยู่และกำลังส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจริงๆมันเหมือนกับเรากำลังพยายามวาดวงกลมบนกระดาษที่ยับยุยี่ต่อให้เราลากปากกาแม่นแค่ไหนวงกลมที่ได้บนพื้นผิวนั้นก็จะดูบิดเบี้ยวอยู่ดีความยับยุยี่ของกระดาษนั่นแหละครับคือควอนตัมเมทริกที่เราพูดถึงและสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากการค้นพบนี้คือไม่ใช่แค่เจอว่ามันมีอยู่จริงนะครับแต่ทีมวิจัยยังพบว่าเจ้าควอนตัมเมทริกนี้ไม่น่าจะเป็นข้อยกเว้นหรือเป็นสิ่งที่เจอแค่ในวัสดุหายากแต่มันน่าจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของวัสดุหลายชนิดเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าเรขาคณิตซ่อนเร้นนี้อาจจะอยู่รอบตัวเรามาตลอดซ่อนอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซ่อนอยู่ในสายไฟเพียงแต่เราไม่เคยมีเครื่องมือที่จะวัดหรือสังเกตมันมาก่อนเท่านั้นเองทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้คือแล้วยังไงต่อการค้นพบเรขาคณิตที่บิดเบนอิเล็กตรอนได้นี้จะเปลี่ยนชีวิตเราหรือเปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปได้อย่างไรจากข้อมูลในรายงานมีความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นมากๆอยู่3ด้านหลักๆครับที่เทคโนโลยีนี้จะเข้าไปปฏิวัติวงการด้านแรกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งอนาคตหรือ Future Electronics ลองนึกถึงความเร็วของคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนในปัจจุบันสิครับเราพูดถึงหน่วยกิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับแต่นักวิทยาศาสตร์กำลังมองไปไกลกว่านั้นพวกเขามองไปที่เทราเฮิรตซ์1เทราเฮิรตซ์คือ1ล้านล้านเฮิรตซ์เร็วกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันถึง 1,000 เท่าการที่เราเข้าใจและสามารถควบคุมควอนตัมเมทริกได้อาจจะช่วยให้เราสร้างวัสดุที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้เร็วและมีประสิทธิภาพมหาศาลรองรับความถี่ระดับเทราเฮิรตซ์ได้ซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญของคอมพิวเตอร์ยุคถัดไปครับด้านที่2ตัวนำยิ่งยวดหรือ Superconductivity นี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์ของฟิสิกส์เลยก็ว่าได้การส่งไฟฟ้าโดยไม่มีความต้านทานไม่มีการสูญเสียพลังงานแม้แต่นิดเดียวศาสตราจารย์คาวิเกลี่ยชี้ว่าการค้นพบนี้อาจนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับสภาพนำยิ่งยวดและช่วยให้เราออกแบบวัสดุที่มีคุณสมบัตินี้ได้ดีขึ้นครับด้านที่3ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแสงและสสารหรือ Light Matter Interaction เรขาคณิตควอนตัมนี้มีผลต่อวิถีของอิเล็กตรอนดังนั้นมันจึงส่งผลต่อวิธีที่วัสดุตอบสนองต่อแสงด้วยการควบคุมตรงนี้ได้จะเปิดประตูสู่เทคโนโลยีควอนตัมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความไวสูงหรือระบบสื่อสารควอนตัมที่ปลอดภัยครับคุณผู้ฟังครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญจากเดิมที่นักวิทยาศาสตร์วัสดุศาสตร์เปรียบเสมือนพ่อครัวที่คอยผสมธาตุนั้นธาตุนี้เพื่อหวังจะได้วัสดุใหม่ที่มีรสชาติหรือคุณสมบัติที่ดีขึ้นแต่วันนี้ด้วยความเข้าใจในควอนตัมเมทริกเรากำลังจะเปลี่ยนบทบาทไปเป็นสถาปนิกครับเรากำลังเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะออกแบบโครงสร้างภายในของสสารเพื่อกำหนดเส้นทางเดินของอิเล็กตรอนได้ดั่งใจนึกเป็นการควบคุมสสารในระดับที่ลึกซึ้งและเป็นพื้นฐานที่สุดเท่าที่เราเคยทำได้ครับแน่นอนว่าการเดินทางจากการค้นพบในห้องแลบไปสู่ชิปคอมพิวเตอร์ในมือเรายังคงมีความท้าทายรออยู่ทั้งเรื่องของการควบคุมให้แม่นยำและการนำไปประยุกต์ใช้จริงแต่วันนี้ประตูบานนั้นได้ถูกเปิดออกแล้วครับเราได้พิสูจน์แล้วว่าเรขาคณิตที่ซ่อนอยู่ซึ่งเคยเป็นเพียงจินตนาการทางคณิตศาสตร์มากว่า20ปีมันมีอยู่จริงแล้วมันกำลังรอให้เราเข้าไปใช้ประโยชน์จากมันครับก่อนจากกันวันนี้ผมฝากคำถามไว้ให้คุณผู้ฟังลองคิดเล่นๆดูนะครับถ้าในสสารก้อนเล็กๆยังมีเรขาคณิตที่ซ่อนอยู่และทรงพลังขนาดนี้คุณคิดว่ายังมีความลับอะไรอีกบ้างในจักรวาลที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆรอบๆตัวเรารอเพียงแค่วันที่มนุษย์จะมีดวงตาที่เหมาะสมที่จะมองเห็นมันสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อโลกสวัสดีครับ